หี่ยวเบิดซะโอเคเอาทำนี่แหละครับคือว่าได้อยู่ได้นี่พี่น้องปลาไหล3 ตัวอยู่เห็ดดินครับดอกงามงามครับนี่ดอกนึงสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับเอานะครับเมื่อนี้พาพี่พ่อน้องมาเบิงทงให้ตรงหน้านะครับขืนโคกมายามตรงนะครับยามตรงไว้พอเราเห็ดตรงไว้แต่ก็สิไปขึ้นไปเบิ้งเห็ดข้างเทิงนะครับเอาเมื่อนี้สิมีแนวใดเมื่อบานบ่ครับรอลุ่นรอติดตามเบิ่งน้ำกันนะครับทุกคนครับอันนี้ก็จะเป็นปลายุค่านะครับปลูกได้ปีกว่านะครับปีกว่าแล้วปีเครื่องแล้วครับยังบ้านใหญ่ปานใดอันนี้ก็เป็นให้หน้าโลงนะครับเขาเจ้ามาขอดินก็เลยได้ให้เขาเจ้ามาขุดนะครับเป็นการขุดฟรีนกล่องหลายเท่ากับเอาดางมากลางดักไว้เบิ่งสิมีปลาซิวปลายังบ่ครับตะเกามันมีพวกปลาซิวเนาะน้ำลึกบ่นี่น้ำลึกอยู่นี่ครับมาลุ่นเบิ่งน้ำกันนะครับเมื่อคืนฝนตกเบิดคืนนะครับมีป่าบ่ต้นมากจะเป็นปลาซิวครับโอ้มีแต่เท่านี่ฮะเห็นยังไงละปัญญาตัวปลาโอ้ผมกับประกาศกำได้ป่ะนี่ย่านมันเป็นน้ำอื่นส่วนมากจะเป็นปลาซิวครับเท่าซึ่งเช่นเดียวจะเอาได้ครับเข้าลายเป็นโอ้พี่น้องนี่มันปลาไหลเห็นบ่ครับปลาไหลก็มีครับปลาไหลน้อยครับปลาไหลกระติดตุ้งแบบนี้ปูโอ้ปวดเอวเลยพี่น้องกันเดี๋ยวเอาปลาไหลกันปลาไหลบอกว่าเลิศขึ้น
ได้เอาบ่ได้เขาก็บ่เอาครับขี้ข้านเรียกปลาไหลนี่เรียบร้อยปลาไหล3 ตัวอยากมาเบิ่งทางนี้ครับ ผมติดตอนให้มันไปพุ่นเทียเดียวไหลมาทางเชิงเลยปิดปากตะคอเขาปลาดุกต้นเอาลงไปแล้วลงไปใส่ลงไปเอาที่เดียวไปเบิ่งมันสีย่างหลายบันไดได้มกหนึ่งพอดีละพี่น้องหลายอยู่ครับหลายอยู่ก็อีปูกันโอเคปูก็ใส่ตำมะฮุ่งมาแต่แล้วพี่น้องเนี่ยเอาไปซะโอเคเอาทำนี่แหละครับคือว่าได้อยู่ดีนี่พี่น้องปลาไหล3 ตัวอยู่ได้มุกหนึ่งคนละครับดิอิ่มเฮียนหนึ่งคนเด้ดิ อยู่ให้อยู่หน้าบ้านนอกบ้านหน้ากับจังสี่แหละครับนี่ถึงเวลาก็หากินตามฤดูกาลนี่ก็ไม่เฮ็ดตรงไว้ตั้งแต่พุ่นละครับดำหน้าพุ่นละเพื่อนก็ไม่ยามเรื่อยแต่ว่าผมกับพุตมานะครับยังหาตรงไม่เห็นเลยเกือบแม่นไปยามตรงเขาเจ้าหันมันอยู่ไกลๆกันเป็นว่าแต่อยู่ค้อนเวิร์ดผมกับไปเบิ้งแต่ข้างหลังเนาะ อะไรไปเบิ้งข้างหน้าข้างหลังก็เป็นอีกตรงหนึ่งของเขาเจ้าว่าเซาหน้าแล้วเขาเจ้าเฮ็ดตรงไว้นะครับผมกับบรูเนาะว่าจะเป็นหน้าจะของกับว่าจะมีตรงเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ้งเฮ็ดกันเลยนะครับหาเบิ้งเฮ็ดน้ำกันครับ ครับพี่น้องครับหลังจากเขาเอาป่าแล้วเขามาเบิ้งเห็ดนะครับบ้านนี้อันนี้น่าจะเป็นเห็ดก้ามปูได้นี่ครับกับนึงจะเนาเนาอีก2 ดอกครับพี่ทั้งพี่บ้านเห็ดอันนี้ไหมคือหลายแท้บ่รู้ว่าทางบ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดอีหยังนะครับแต่อันนี้ทางนี้น่าจะเป็นเห็ดก้ามปูครับเพิ่งดูครับพี่น้องพี่นี่แต่ดอกงามน่าจะเป็น1นะครับนี่เห็ดพวกนี้ตัดขามันไว้เพื่อให้มันมีเสืออีกครับชุดหนึ่งโอ้ยเขาทาอีกโอ้ยังมีอีกโอ้อันนี้เนาแล้วอันนี้ดีครับมึงดูนี่เห็ดดินนะครับนี่ฟ้าจุ่มอยู่เลยเอาเบิดแล้วผมเห็ดดินนะครับมันจะออกได้ครับนี่
แสดงว่าอีก2-3 มื้อก็ได้เก็บอยู่ครับหมูเห็ดดินสินึงกำลังออกจุ่มๆเห็ดดินครับดอกงามงามครับนี่ดอกหนึ่ง ตรงนี้อีก2 ดอกนะครับเป็นเห็ดดินเห็ดขาวครับเห็ดขาวเห็ดดินแกงอีก2 ดอกอยู่น้ำกอเพกครับหมูนี่อีก3 ดอกครับมองละ2 ดอก3 ดอกเก็บไปครับพ่อได้แกงกินแรงเห็ดดินครับได้เยอะนี่กับหัวตะปุงเอาแบดผมกับสีเบิร์ดด้วยกันดีครับบัดนี้ บ้านใดผ้าพี่ผ้าน้องมาเบิ่งเห็ดเข้าปันไดอยู่มันกับคำแล้วครับใบ2แล้วตอนนี้ หาอีกครับเห็ดดินครับดอกงามงามครับนี่ดอกหนึ่งนี่ครับผมผลงานของเราคำแล้วครับไปล่อรุ่นเลขน้ำกันนะครับพอแล้วสิเป็นรุ่นเลขอยู่บ้านนะครับได้แกง1อยู่ครับถ้วย2 ถ้วยพอละสำหรับมื้อนี้มายามเมืองตรงนะครับแล้วก็ขึ้นมาเบิ่งเห็ดแสดงว่าเห็ดออกอยู่นะครับพี่น้องเมื่อยแล้วครับหันใจว่าท่านก็ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ